พระธรรมเกิดที่ใจไม่ใช่การอ่านความจริงการอ่านตำรานั้นดีแต่ควรอ่านเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อไม่ทำให้หลงทางเท่านั้นพอความรู้ในพระธรรมต่างๆควรเกิดขึ้นที่ใจไม่ใช่จากการอ่านเพราะกิเลสทั้งหลายก็อยู่ที่ใจการดับกิเลสก็อยู่ที่ใจแล้วลำพังการอ่านแต่ไม่ปฏิบัติจะทำให้กิเลสในใจดับได้อย่างไรโอวาทธรรมหลวงปู่ดูลย์ อตุโล